สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับผมโฟคลิปหนุ่ยคือขยะในคลิปนี้เป็นท่อประปาครับท่อ PVC ครึ่งนิ้วครับจะนำตัวนี้มาใช้งานกันทำเป็นลักษณะของชั้นวางรองเท้ากันนะครับโอเคครับติดตามชมนะครับ DIY จากท่อ PVC ครับผม